กล้าไปทางนี้บ้านออกว่าเดี๋ยวป่ะมาพี่เอาว่าก็สักพักมันก็เงียบแล้วมันจะเริ่มชินแล้วไม่มีแล้วก็คือในเช้าของเมื่อ2 วันที่ผ่านมานะครับประมาณ7 โมงกว่าผมได้รับโทรศัพท์จากแม่นะครับว่าน้องมีอาการตาหลุดออกมาซึ่งผมก็ยังไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นก็เลยรีบขับมาดูก่อนก็เห็นตามสภาพนะครับคือตาน้องเขาหลุดมาแล้วก็ได้เร่งไปส่งโรงพยาบาลสันทรายนะครับก็ให้หมอวินิจฉัยว่าต้องผ่าตาออกเพราะว่ากล้ามเนื้อตาน้องหลุดไม่สามารถยัดกลับไปได้แล้วเราก็เลยให้น้องรีบผ่าตัดด่วนฮะประมาณเนี้ยครับอย่างเราเลี้ยงหมาตัวนี้มากี่ปีแล้วครับผมประมาณ7 ถึง 8 ปีได้ครับคือเลี้ยงตั้งแต่เขาเกิดเลยใช่ไหมครับใช่ครับตั้งแต่เกิดนี่คือทำคลอดกับมือนะครับแล้วก็เขาอยู่นะครับกิจวัตรประจำวันเขาคือเข้าห้องน้ำตอนเช้ากับเย็นแค่2 เวลาช่วงกลางวันเราจะเลี้ยงในบ้านไปเลี้ยงปิดนะครับกึ่งปิดกึ่งเปิดนิดนึงแล้วก็น้องจะเข้าห้องน้ำประมาณ10 นาทีไม่เกิน10 นาทีก็จะกลับเข้าบ้านโดยอัตโนมัติไม่ต้องไปตามไปด้วยครับตลอด7 ปีที่เราเลี้ยงมาไม่เคยมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นไม่เคยเลยครับไม่เคยมีเรื่องนี้เกิดขึ้นเลยครับแล้วพอมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นเรารู้สึกยังไงบ้างครับในฐานะที่เราเลี้ยงมากับมือทำคลอดมากับมือแต่แรกเลยโอ้พี่มันแค้นสุดๆนะพี่แต่ว่าเราจับตัวคนผิดไม่ได้เลยเพราะไปถามไม่มีใครยอมรับสักคนเดียว